านเรื่องเกลียดลูกเขยณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในชนบทอันห่างไกลมีบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่งมีฐานะดีมีอันจะกินโดยมีเจ้าของบ้านเป็นหญิงสูงวัยชื่อว่านางสมรนางสมรนั้นเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งเธอมีรูปร่างผอมสูงทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวด้วยความขยันจึงสามารถสร้างฐานะขึ้นมาได้แต่น่าเสียดายที่สามีได้เสียชีวิตไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บมาได้หลายปีแล้วนับแต่นั้นมานางสมรก็ตั้งใจเลี้ยงดูฟูมฟักลูกสาวคนเดียวที่ชื่อว่าแก้วฟ้าแก้วฟ้านั้นเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาทของนางสมรมาโดยตลอดตัวนางสมรเองก็หวังว่าเมื่อแก้วฟ้าโตขึ้นคงจะได้ออกเรือนไปแต่งงานอยู่กับชายหนุ่มที่มีฐานะดีอย่างน้อยก็ต้องเป็นข้าราชการหรือถ้าให้ดีก็พ่อค้าวานิชเจ้าสัวที่ร่ำรวยฐานะจะได้สมกันแต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกเมื่อแก้วฟ้าโตขึ้นได้เป็นสาวสวยงามมีคนมากมายมาชอบพอทั้งคนรวยคนมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์แต่สุดท้ายแล้วแก้วฟ้าก็ตกหลุมรักนายฤทธิ์สำหรับนายฤทธิ์นั้นเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มบ้านนอกเต็มตัวเขามีบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านมีอาชีพเก็บของป่าขายมีความรู้ด้านสมุนไพรที่ได้รับมาจากปู่ย่าตายายพอได้เก็บสมุนไพรมาปรุงยาเป็นยารักษาชาวบ้านก็ไม่รู้ว่านายฤทธิ์นี้มีดีตรงไหนรูปร่างหน้าตาก็หล่อแบบบ้านๆหาได้ทั่วไปตามหมู่บ้านต่างๆแต่ทำไมแก้วฟ้าหญิงสาวลูกเศรษฐีกลับไปหลงรักไอ้หนุ่มบ้านนาคนนี้เสียได้นางสมรเฝ้ามองความสัมพันธ์ของลูกสาวกับนายฤทธิ์ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่านายฤทธิ์จะสามารถเด็ดดอกฟ้าได้สำเร็จเพราะเมื่อวันหนึ่งแก้วฟ้าได้จูงมือนายฤทธิ์มาเข้าพบนางสมรถึงในบ้านแก้วฟ้าลูกสาวแสนสวยจึงได้พูดกับแม่ว่าแม่จ๋าฉันจะแต่งงานกับพี่ฤทธิ์เราสองคนรักกันวันนี้จึงได้พาพี่ฤทธิ์มากราบแม่เพื่อจะได้เตรียมงานแต่งงานจ้ะเมื่อนางสมรได้ยินดังนั้นก็ถึงกับควันออกหูความโกรธพวยพุ่งออกมาอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ลูกคิดดีแล้วเหรอผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรบ้านอยู่ที่ไหนหาเงินได้เท่าไรแต่งกันไปจะไปกันรอดไหมดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วถ้าแต่งไปคงได้กินก้อนเกลือจิ้มข้าวเหนียวแน่นางสมรพูดจบก็ชายตาไปมองนายฤทธิ์ด้วยสายตาที่หยามเหยียดนี่นะเหรอคนที่จะมาเป็นลูกเขยของฉันดูสภาพแล้วมันก็ไม่ต่างจากเด็กเลี้ยงควายตัวดำๆตามท้องไร่ท้องนานี่เองแต่สำหรับนายฤทธิ์นั้นเขาเป็นหนุ่มใจซื่อบริสุทธิ์ความรักที่เขามีต่อแก้วฟ้าก็เรียกได้ว่ามาจากน้ำใสใจจริงนายฤทธิ์จึงบอกด้วยรอยยิ้มว่าผมรักแก้วฟ้าด้วยความจริงใจครับผมสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุขจะดูแลทุกอย่างถึงผมจะไม่มีสมบัติมากมายอะไรก็ตามแต่ผมก็มีความขยันมีความซื่อสัตย์ครับนางสมรได้ยินก็ทะลึ่งยืนพรวดขึ้นแล้วตะโกนขึ้นว่าไม่ต้องมาพูดน้ำเน่าแบบในนิยายหรอกมันหมดสมัยแล้วไอ้การจะมาแต่งงานกัดก้อนเกลือกินยังไงฉันก็ไม่ให้แก้วฟ้าแต่งงานกับเธออย่างแน่นอนนายฤทธิ์ถึงกับหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินนางสมรพูดแบบนั้นแต่แก้วฟ้าก็ไม่ยอมอยู่เฉยเธอเองก็ลุกขึ้นแล้วก็พูดกับแม่ว่าถ้าแม่ไม่ให้ฉันแต่งงานกับพี่ฤทธิ์ก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องมีงานแต่งก็ได้งั้นฉันจะไปเก็บเสื้อผ้าแล้วย้ายไปอยู่กับพี่ฤทธิ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบางทีอาจจะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอื่นจะไม่บอกแม่ด้วยเมื่อนางสมรได้ยินดังนั้นก็ถึงกับอึ้งไปจริงอยู่ว่าเธอไม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานกับยาจกแต่ถ้าลองได้หนีไปด้วยกันก็ไม่รู้ว่าจะไปตกระกำลำบากที่ไหนยิ่งถ้าหนีไปไกลถึงต่างจังหวัดตัวเธอจะทำอย่างไรเธอเองก็มีลูกสาวเพียงคนเดียวซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายในครอบครัวถ้าไม่มีลูกสาวคนนี้แล้วแก่ตัวมาก็คงไม่มีใครดูแลด้วยสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนางสมรเองก็ไม่อยากสูญเสียลูกสาวคนนี้ไปในที่สุดเศรษฐีนีประจำหมู่บ้านก็ยอมให้ลูกสาวแต่งงานกับนายฤทธิ์หนุ่มบ้านนอกยากจนแต่นางสมรมีข้อแม้ว่าให้แต่งงานได้แต่ต้องให้นายฤทธิ์ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เพราะเธอคิดว่าหากแก้วฟ้าได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านชายป่ากับนายฤทธิ์ชาวบ้านคงได้นินทาหัวเราะสนุกปากว่าลูกสาวคนรวยต้องมาอยู่บ้านจนๆแบบนี้นางสมรคงรับไม่ได้1 เดือนต่อมางานแต่งงานของนายฤทธิ์และแก้วฟ้าก็ได้จัดขึ้นในบ้านของนางสมรนั่นเองมีแขกเรือมาจำนวนมากแต่เมื่อหลายคนรู้ว่าเจ้าบ่าวคือนายฤทธิ์นั้นก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยไม่คิดว่ารสนิยมของนางสมรนั้นคิดยังไงถึงยอมให้หนุ่มบ้านนอกคนนี้มาเป็นลูกเขยซึ่งนางสมรก็ได้แต่ฝืนยิ้มไปจนงานจบจากนั้นนายฤทธิ์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของนางสมรดูเหมือนว่าทุกอย่างน่าจะจบลงได้สวยเพราะทั้งสองได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันแต่ความจริงแล้วนี่คือการเริ่มต้นต่างหากเมื่อลูกเขยแสนซื่อได้เข้ามาอยู่ในบ้านของแม่ยายร้อยเล่ห์จอมบงการปัญหาต่างๆก็เริ่มตามมาแล้วนางสมรก็คิดแผนอะไรได้บางอย่างเธอได้เรียกให้นายฤทธิ์เข้ามาหาแล้วก็ถามว่านายฤทธิ์เธอมาอยู่เป็นลูกเขยของบ้านฉันดูแล้วถ้าจะให้ออกไปค้าขายที่ร้านของฉันก็คงไม่ไหวว่าแต่เธอทำอะไรได้บ้างล่ะนายฤทธิ์นั้นเมื่อแม่ยายพูดคุยด้วยเขาก็รู้สึกดีใจคิดว่านางสมรคงเริ่มเปิดใจยอมรับเขาแล้วจึงได้ตอบว่าถ้าจะให้ผมทำอะไรผมทำได้หมดครับทำไร่ไถนาผมก็ทำได้หมดแต่ผมถนัดในการหาพืชสมุนไพรปรุงยาแผนโบราณครับนางสมรเมื่อได้ยินดังนั้นก็เข้าทางเธอได้คิดแผนชั่วว่าลองใช้งานไอ้ลูกเขยตัวดีคนนี้บ่อยๆจนมันทนไม่ไหวอีกหน่อยมันคงหนีไปจากบ้านนี้เองถึงตอนนั้นค่อยไปเอาเจ้าบ่าวรวยๆมาให้แก้วฟ้าแทนนางสมรจึงได้พูดขึ้นว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้างั้นเธอไปช่วยงานในครัวงานบ้านฉันจะสั่งให้หัวหน้าคนงานจัดหางานให้เธอถือว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเข้าใจไหมนายฤทธิ์พยักหน้าตอบรับแล้วนางสมรก็เริ่มแผนการชั่วร้ายเธอไปบอกให้หัวหน้าคนงานจัดสรรงานสารพัดให้นายฤทธิ์ได้ทำชนิดที่ว่าข้าทาสคนรับใช้ที่ไหนก็ไม่สามารถทำได้ทุกวันนายฤทธิ์จะต้องตื่นแต่เช้าไปตักน้ำมาให้เต็มตุ่มไปรดน้ำผักที่สวนหลังบ้านไปช่วยแม่ครัวทำกับข้าวจากนั้นก็ไปผ่าฟืนกองใหญ่ส่วนช่วงบ่ายก็ต้องเอากะลามะพร้าวมาขัดพื้นบ้านที่หลังใหญ่โตมโหฬารอย่างกะศาลาวัดให้เลื่อมเงาวับตอนเย็นก็ให้ไปช่วยขนของที่ร้านค้าแล้วกลับมาตักน้ำใส่ตุ่มเรียกได้ว่าทั้งวันไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยเมื่อแก้วฟ้าเห็นดังนั้นเขาก็ได้ไปไถ่ถามนายฤทธิ์ว่าพี่ฤทธิ์จ๋าน้องเห็นพี่ทำงานทั้งวันเลยถ้าเป็นแบบนี้ร่างกายพี่จะไม่ไหวเอานะจ๊ะไม่เป็นไรหรอกแก้วฟ้าพี่เองก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
ให้แม่ของน้องรู้ว่าพี่เป็นคนขยันมีความตั้งใจจริงจึงได้แต่งงานมาอยู่กินกับน้องที่นี่แก้วฟ้ารู้อยู่แก่ใจว่านี่ไม่ใช่การใช้งานธรรมดาเพราะในบ้านนั้นมีคนรับใช้มากมายทำไมทั้งหมดจึงเจาะจงมาให้สามีเธอทำคนเดียวหญิงสาวจึงได้ไปพูดกับแม่ของเธอแม่จ๋าฉันว่าแม่ให้พิริศทำงานหนักเกินไปนะจ๊ะคนใช้ในบ้านเราก็มีเยอะแยะทำไมจะต้องให้สามีของลูกไปทำงานสารพัดแบบนั้นจ๊ะถ้าผัวเธอทนไม่ไหวก็ให้มันหนีไปที่อื่นสิแม่จะได้หาผัวรวยๆให้ลูกไงล่ะ เมื่อพูดจบนางสมรก็หัวเราะลั่นเดินจากไปโดยไม่สนใจเลยว่าแก้วฟ้านั้นจะรู้สึกอย่างไรแต่นายฤทธิ์นั้นไม่เคยย่อท้อเขาก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่เสมอมีวันหนึ่งนายฤทธิ์ได้ใช้กะลามะพร้าวขัดพื้นบ้านทั้งหลังจนขึ้นมันเงาวับในขณะที่เขากำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่นั้นนางสมรก็เดินเข้ามาแต่คราวนี้เธอใส่รองเท้าเข้ามาด้วยทั้งที่ปกติแล้วนางสมรจะต้องถอดรองเท้าไว้นอกบ้านเสมอมีหนำซ้ำเธอยังใส่รองเท้าเดินไปทั่วบ้านแล้วก็ร้องอุทานออกมาว่าอุ๊ยตายฉันเผลอใส่รองเท้าเข้ามาด้วยแต่อะไรกันนี่เผลอเหยียบขี้หมามาด้วยสินายฤทธิ์ได้ยินแม่ยายร้องก็รีบวิ่งเข้าไปหาเขาเห็นนางสมรชี้นิ้วไปบนพื้นซึ่งมีรอยเท้าที่เธอเหยียบขี้หมาติดมาเต็มพื้นไปหมดส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งนายฤทธิ์เห็นดังนั้นจึงได้บอกแม่ยายว่าคุณนายเหยียบขี้หมาเข้ามานะครับติดเต็มพื้นเลยแล้วเธอจะมายืนโง่อยู่ทำไมล่ะรีบไปเช็ดขี้หมาออกให้หมดสิแล้วเอากะลามะพร้าวมาขัดรอบ2อีกด้วยถ้าแค่นี้ทำไม่ได้ก็อย่ามาเป็นลูกเขยของฉันเมื่อพูดจบนางสมรก็หัวเราะคิกคักด้วยความสะใจแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับเหยียบย่ำขี้หมาให้กระจายไปทั่วบ้านนายฤทธิ์ก็จ้องจำใจทำความสะอาดบ้านรอบ2เขารู้ดีว่าแม่ยายคนนี้จงใจที่จะแกล้งเขาแต่นายฤทธิ์มีน้ำอดน้ำทนอย่างมากไม่ว่านางสมรจะหาวิธีแกล้งสารพัดอย่างไรเขาก็ไม่ตอบโต้ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปถึงกระนั้นเมื่อมีเวลาว่างนายฤทธิ์ก็จะไปหาสมุนไพรที่ภูเขาเพื่อมาปรุงเป็นยาแจกให้ชาวบ้านมีชาวบ้านหลายคนที่ได้กินยาลูกกลอนที่นายฤทธิ์ปั้นขึ้นมาปรากฏว่าอาการเจ็บป่วยของเขานั้นหายเป็นปลิดทิ้งเมื่อข่าวที่นายฤทธิ์ได้ทำยาสมุนไพรแจกชาวบ้านได้ยินไปถึงหูนางสมรเธอก็ได้แต่พูดว่ายาลูกกลอนโง่นะสิกินแล้วโง่เหมือนควายหลอกให้ทำงานอะไรก็ทำมีอยู่วันหนึ่งนายฤทธิ์ได้ขึ้นไปบนยอดภูเขาชายหนุ่มได้เก็บพืชสมุนไพรแต่ในคราวนี้เขาได้พบกับต้นไม้หายากต้นหนึ่งชื่อว่าต้นพลับพลึงทองใบของมันมีฤทธิ์ในการรักษาโรคต่างๆได้อย่างดีชายหนุ่มจึงดีใจมากเขาได้เก็บใบพลับพลึงทองมาแล้วนำมาปั้นผสมกับน้ำผึ้งเขาตั้งใจจะนำยาลูกกลอนนี้ไปให้นางสมรเพราะอยากให้แม่ยายมีสุขภาพดีนายฤทธิ์จึงได้คลานข่าวเข้าไปหานางสมรในห้องรับแขกซึ่งตอนนี้นางสมรกำลังนอนเอกเขนกพักผ่อนอย่างสบายใจนายฤทธิ์จึงได้พูดขึ้นว่าคุณนายผมได้ไปพบใบพลับพลึงทองมามันเป็นสมุนไพรหายากต้องขึ้นไปบนยอดเขาพอได้มาก็เอามาทำเป็นสมุนไพรผมอยากให้คุณนายได้กินจะได้มีสุขภาพแข็งแรงครับนางสมรลุกขึ้นนั่งรับถุงยาสมุนไพรมาดูพิจารณาสักครู่หนึ่งแล้วก็เบะปากจากนั้นก็พูดอย่างย้ำเหยียดว่าของไร้สาระฉันไม่กินของพวกนี้ให้โง่หรอกถ้าสมุนไพรของเธอมันดีจริงป่านนี้คงขายรวยไปแล้วทำไมทุกวันนี้ถึงยังจนอยู่และโง่เหมือนเดิมล่ะ
เมื่อพูดจบนางสมรก็ขว้างถุงยาสมุนไพรนั้นออกนอกหน้าต่างไปทันทีนายฤทธิ์ได้แต่จ้องมองเก็บอาการน้ำตาตกในไว้เต็มอกเขาไม่กล้าพูดโต้ตอบอะไรเพราะไม่อยากให้มีปัญหาลุกลามไปกันใหญ่นางสมรมองดูสีหน้านายฤทธิ์ที่ดูสลดหดหู่ด้วยความสะใจเป็นไงล่ะไอ้ลูกเขยหน้าโง่ฉันจะกลั่นแกล้งทำทุกทางให้แกอยู่ไม่ได้จะได้รีบไปจากครอบครัวฉันเสียทีกลับไปอยู่เฝ้าฝูงควายที่ชายป่าเหมือนเดิมเถอะนางสมรลุกขึ้นแล้วก็พูดตะโกนดังลั่นว่ามีลูกเขยโง่แบบนี้มันก็ทุกข์จริงๆผีสางเทวดาเจ้าข้าเอ้ยช่วยมาลงโทษลูกเขยโง่ๆของฉันด้วยเถิด แต่พอนางสมรพูดจบทันใดนั้นก็เกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงไปที่ต้นมะพร้าวหน้าบ้านจนไฟลุกขึ้นทุกคนในบ้านวิ่งออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าเทวดาฟ้าดินจะได้ยินคำพูดของนางสมรแล้วก็ตอบรับคำร้องขอนั้นในค่ำคืนนั้นนายฤทธิ์ได้นอนหลับด้วยความเหนื่อยล้าเขาฝันว่าตนเองได้ไปยืนอยู่ที่หน้าต้นมะพร้าวที่มีไฟลุกอยู่หน้าบ้านมีชายหนุ่มคนหนึ่งลอยลงมาจากยอดมะพร้าวเขาเป็นชายหนุ่มรูปงามสวมใส่ชฎาพร้อมกับเสื้อคลุมสีขาวผ่องสะอาดชายคนนั้นได้ยิ้มกับเขาแล้วก็พูดขึ้นว่าฉันคือเทวดาชั้นดุสิตเป็นผู้ดูแลพื้นที่แห่งนี้ฉันมาหาเธอเพราะว่าที่ผ่านมาเธอนั้นได้ทำยาสมุนไพรแจกชาวบ้านมาโดยตลอดในครั้งนี้ฉันจะประทานพรวิเศษให้กับเธอนายฤทธิ์ได้ยินดังนั้นก็ดีใจเขาไม่เคยเห็นเทวดามาก่อนจึงรีบนั่งคุกเข่าพนมมือแล้วก็บอกว่าท่านเทวดาจะมาประทานพรอะไรให้กับผมขอรับเทวดายิ้มอย่างเมตตาแล้วยื่นมือทั้งสองมาจับมือของนายฤทธิ์ที่กำลังพนมมืออยู่แล้วก็บอกกับเขาว่าฉันจะมอบมือวิเศษให้กับเธอจากนี้ไปมือทั้งสองข้างจะมีฤทธิ์ในการรักษาคนป่วยให้เธอใช้มือคู่นี้ให้เป็นประโยชน์พร้อมกับสมุนไพรที่เธอมีแล้วเทวดาก็ปล่อยพลังเป็นแสงสีทองวิ่งไหลผ่านมือทั้งสองของนายฤทธิ์นายฤทธิ์คลี่มือออกมาดูก็พบว่านิ้วทั้ง10กลายเป็นแก้วสีทองเรืองรองส่องแสงอารามไปทั่วเขาได้ยินเสียงเทวดาหัวเราะด้วยความพอใจแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่านิ้วทั้ง10ของเขานั้นก็ปกติดีรุ่งเช้านายฤทธิ์ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับภรรยาได้ฟังเมื่อผู้เป็นภรรยาได้ฟังก็บอกกับเขาว่าน้องว่านี่คงไม่ใช่ฝันธรรมดาแน่จ้ะเทวดาท่านคงมาประทานพรให้พี่จริงๆยังไงพี่ลองไปรักษาคนดูดีไหมพูดยังไม่ทันจะจบก็มีชาวบ้านมาตะโกนหานายฤทธิ์ปรากฏว่าเป็นยายเฒ่าคนหนึ่งที่เดินไม่ได้มาหลายปีซึ่งมีลูกหลานหาบใส่เกวียนมาหานายฤทธิ์รีบวิ่งลงไปแล้วก็สอบถามว่าเป็นอย่างไรยายเฒ่าคนนั้นจึงได้บอกว่าเมื่อคืนมีเทวดามาเข้าฝันว่าถ้าอยากเดินได้ให้มาหานายฤทธิ์แล้วให้นายฤทธิ์นวดให้ก็จะเดินได้เป็นปกติแกก็เลยให้ลูกหลานพามาที่นี่ทั้งนายฤทธิ์และแก้วฟ้าก็งงกับคำบอกเล่าของยายเฒ่าแต่ถึงกระนั้นเขาก็เริ่มทำการรักษายายเฒ่าด้วยการนวดแล้วก็ให้กินยาลูกกลอนซึ่งเมื่อทำการรักษาเสร็จแล้วไม่กี่นาทีต่อมายายเฒ่าก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินได้อย่างกระฉับกระเฉงจนพวกลูกหลานที่ติดตามมาร้องด้วยความอัศจรรย์ใจยายเฒ่านั้นถึงกับดีใจพูดเสียงดังลั่นว่าขอบคุณมากพ่อฤทธิ์ที่รักษาให้ยายเดินได้พ่อหนุ่มพ่อมือเทวดาจริงๆข่าวการรักษายายเฒ่าให้เดินได้นั้นได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วมีชาวบ้านจากทั่วสารทิศ
หลั่งไหลมาหานายฤทธิ์เพื่อทำการรักษาชาวบ้านก็ให้ทรัพย์สินเป็นการตอบแทนน้ำใจอีกทั้งยังได้ซื้อยาสมุนไพรของนายฤทธิ์อีกด้วยจนทำให้นายฤทธิ์นั้นมีเงินเก็บเริ่มสร้างฐานะขึ้นมานางสมรที่นั่งมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆเธอนั่งจิบน้ำชาแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นผู้คนมากมายมาซื้อยาสมุนไพรกับลูกเขยตนเองก็รู้สึกหงุดหงิดถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ไปจากบ้านนี้เสียทีสิไม่ว่าจะแกล้งให้ทำงานหนักก็ไม่ยอมหนีแล้วจะทำยังไงดีด้วยความที่เป็นคนมีความคิดชั่วร้ายทันใดนั้นก็เกิดความคิดแล่นขึ้นมาเอาแบบนี้ดีกว่ามันต้มยาสมุนไพรใช่ไหมถ้างั้นเอายาถ่ายแบบรุนแรงไปผสมดีกว่าให้พวกชาวบ้านที่ซื้อยาไปกินท้องเสียเข้าห้องน้ำ3 วัน3 คืนอีกหน่อยก็คงไม่มีใครมาซื้อยาของมันอีกดีละแผนนี้เข้าทีดีเลยรีบจัดการเลยนางสมรคิดได้ดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบไปเปิดตู้ยาเอายาถ่ายทั้งหมดที่เธอมีอยู่ออกมาเพื่อจะรีบนำไปเทลงในหม้อต้มยาสมุนไพรของนายฤทธิ์ที่กำลังต้มอยู่ที่หลังบ้านเธอแอบกระหยิมยิ้มย่องในใจคราวนี้ไอ้ลูกเขยคงโดนชาวบ้านรุมด่าทนไม่ไหวก็ได้ย้ายหนีไปแน่เลยว่าแล้วก็หอบขวดยาถ่ายทั้งหมดเดินลงบันไดหลังจากนั้นในขณะที่นางสมรกำลังก้าวลงบันไดก็มีใครบางคนใช้เท้าถีบที่ด้านหลังจนทำให้ร่างของนางสมรนั้นกลิ้งตกบันไดไปหลายตลบแล้วก็มานอนแผ่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่พื้นนางสมรแหงนหน้าขึ้นไปมองบนบันไดก็พบว่ามีท่านเทวดารูปงามสวมชฎายืนร่างส่องแสงอยู่ด้านบนเทวดาท่านนั้นได้ตวาดเสียงดังว่านางสมรแกนี้ช่างมีใจชั่วใจบาปคิดได้แม้กระทั่งจะเอายาพิษไปใส่ในยาสมุนไพรรักษาคนเสียแรงที่ได้ใช้บุญช่วยค้าขายจนเป็นเศรษฐีแทนที่จะมีน้ำใจช่วยคนกลับคิดอกุศลจากนี้ไปแกจะได้รับกรรมชั่วที่แกทำเมื่อพูดจบร่างของเทวดานั้นก็หายวับไปปล่อยให้นางสมรนอนร้องไห้โอดโอยด้วยความเจ็บปวดจนมีคนรับใช้วิ่งมาดูและได้พยุงร่างของนางสมรนั้นขึ้นไปที่ห้องพักแก้วฟ้านั้นเมื่อรู้ว่าแม่บาดเจ็บตกบันไดก็รีบวิ่งมาดูด้วยความเป็นห่วงแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่ไปทำอีท่าไหนทำไมถึงได้ตกบันไดลงมาได้แต่นางสมรนั้นไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเจ็บปวดเมื่อแก้วฟ้าเปิดดูที่แผ่นหลังของผู้เป็นมารดาก็พบว่ามีรอยเท้าจ้ำสีแดงปรากฏอยู่กลางหลังแก้วฟ้าถึงกับตกใจจึงได้ถามมารดาว่าตายจริงมีรอยเท้าใหญ่เบ้อเริ่มอยู่กลางหลังแม่ขนาดรอยคงไม่ใช่เท้าคนธรรมดานี่ใครเป็นคนถีบแม่ตกบันไดเหรอจ๊ะนางสมรก็ยังปากแข็งอยู่ดีเธอละอายใจไม่กล้าเล่าว่าโดนเทวดาถีบตกเรือนได้แต่ร้องไห้ทั้งคืนนับแต่นั้นมาอาการของนางสมรก็ทรุดลงเรี่ยวแรงที่เคยมีก็หายไปหมดสิ้นข้าวน้ำก็ไม่อยากกินแผลฟกช้ำจากการตกเรือนก็ไม่ดีขึ้นที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเท้าของเทวดาที่ประทับอยู่กลางหลังกลับกลายเป็นแผลโนนสีม่วงมีน้ำหนองเริ่มคั่งอยู่ข้างในแก้วฟ้าได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้นายฤทธิ์ฟังลูกเขยใจซื่อก็ขอมารักษาด้วยความหวังดีคุณนายครับเดี๋ยวผมจะทำการรักษาให้นะครับให้ผมนวดแล้วก็กินยาสมุนไพรที่จัดให้จะได้มีอาการดีขึ้นไปให้พ้นฉันไม่ยอมให้มือสกปรกของแกมาสัมผัสเนื้อตัวของฉันหรอก
ฉันจะไปเรียกหมอจีนมาจากเมืองบางกอกแพงแค่ไหนฉันก็จะเรียกมารักษาแก้วฟ้าและนายฤทธิ์ก็ได้แต่ถอนใจด้วยความระอาใจทำไมหนอนางสมรถึงได้หัวดื้อขนาดนี้แล้วก็เป็นดังนั้นจริงๆนางสมรได้ให้คนไปตามหมอจีนสินแสแพทย์แผนไทยสารพัดที่จะตามมารักษาบางคนถึงกับล่องเรือมาจากเมืองจีนนางสมรจ่ายเงินค่ารักษาไปมากมายกับเหล่าบรรดาหมอเหล่านั้นแต่วันเวลาผ่านไปอาการของนางสมรก็ไม่ดีขึ้นแผลรอยฝ่าเท้านั้นเริ่มพุพองมีน้ำเหลืองไหลซึมส่งกลิ่นเน่าออกมาสภาพเศรษฐีตอนนี้กลายเป็นคนหลังเน่านอนติดเตียงร่างกายผายผอมลงเรื่อยๆยาแพงๆทั้งหลายที่นำมาจากต่างประเทศก็ไม่อาจรักษาอาการป่วยอันแปลกประหลาดนี้ได้จนกระทั่งในคืนหนึ่งนางสมรที่ได้นอนทรมานด้วยความเจ็บปวดอยู่นั้นทันใดนั้นในกลางห้องก็เกิดแสงสว่างขึ้นร่างของท่านเทวดาหนุ่มได้ปรากฏตัวขึ้นท่านเทวดานั้นลอยอยู่เหนือที่นอนของนางสมรนางสมรก็รีบยกมือไหว้ด้วยความหวาดกลัวแล้วท่านเทวดาก็พูดด้วยเสียงอันดังว่าเป็นอย่างไรบ้างล่ะนางสมรเวรกรรมที่เจ้าได้รับตอนนี้แผลที่หลังเริ่มเน่าแล้วอีกไม่นานแผลนี้ก็จะกัดกินลึกเข้าไปถึงกระดูกภายใน7 วันเจ้าก็จะตายแต่ถ้าไม่อยากตายข้ามีวิธีที่จะบอกขอท่านเทวดาได้โปรดบอกวิธีข้าโดยเถิดตอนนี้ข้าทรมานเหลือเกินคนที่จะรักษาแผลนี้ได้ก็มีแต่นายฤทธิ์เท่านั้นเจ้าต้องให้นายฤทธิ์นวดรักษาและกินยาจากนายฤทธิ์แต่ที่สำคัญเจ้าจะต้องสารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วสำนึกผิดอย่างจริงใจจะทำให้เจ้ารอดตายได้ท่านเทวดาพูดจบก็หายวับตัวไปในอากาศนางสมรรีบเรียกแก้วฟ้าและนายฤทธิ์เข้ามาในห้องทั้งสองก็รู้สึกแปลกใจที่แม่เรียกมาพบกลางดึกดื่นเมื่อมาถึงนางสมรก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังและสารภาพเกี่ยวกับการที่จะวางยาจนถูกท่านเทวดาถีบตกบันไดอย่างที่เห็นเมื่อทั้งสองรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแก้วฟ้าก็ถึงกับอุทานออกมาว่าโถแม่ต่อให้จะเกลียดชังพี่ฤทธิ์ขนาดไหนก็ไม่ต้องทำถึงเพียงนี้สิ่งที่พี่ฤทธิ์ทำก็เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านรักษาคนให้หายป่วยนะจ๊ะแม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วขอให้แก้วฟ้ากับฤทธิ์ยกโทษให้แม่ด้วยนะนายฤทธิ์พยักหน้าแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับคุณนายผมและแก้วฟ้าให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างขอให้ผมรักษาคุณนายให้หายเป็นปกตินะครับเลิกเรียกคุณนายได้แล้วเรียกแม่สิลูกครับคุณแม่หลังจากนั้นนายฤทธิ์ก็ได้ทำการรักษานางสมรเหมือนกับเป็นเรื่องอัศจรรย์เพียงแค่นายฤทธิ์ได้จับนวดให้นางสมรร่างกายของเธอก็กลับมีเรี่ยวแรงสามารถลุกขึ้นเดินเหินได้อย่างสะดวกแล้วนายฤทธิ์ก็ได้ปรุงยาสมุนไพรให้นางสมรกินมีทั้งยาทายาประคบผ่านไป7 วันผิวหนังรอยเท้าท่านเทวดาที่เคยเป็นหนองเน่าพุพองก็กลับแห้งและไม่มีหนองหลงเหลือผิวเนื้อสมานกลับมาเป็นปกตินางสมรนั้นดีใจที่นายฤทธิ์สามารถรักษาเธอให้หายได้ภายใน7 วันและนับตั้งแต่วันนั้นนางสมรก็รักลูกเขยคนนี้มากเธอเปิดใจมองเห็นข้อดีของนายฤทธิ์และยังช่วยเปิดร้านให้เป็นบ้านยาหมอสมุนไพรที่รักษาชาวบ้านจากนั้นมาทั้งนายฤทธิ์และแก้วฟ้าก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเขาก็ได้กลายเป็นหมอเทวดาประจำหมู่บ้านตั้งแต่บัดนั้น